สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดเพนนะคะก่อนจะรับชมคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เดเพนด้วยเด้อเพื่อมีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะวันนี้มาเปิดคลิปให้ดูยามเช้าหลังฝนตกเมื่อวานนี้เนาะตอนเช้าเนาะอากาศก็จะประมาณนี้หลังฝนตกเมื่อวานเนี่ยมันตกเมื่อวานตอนอากาศก็จะประมาณนี้มันจะขายก็จะประมาณนี้เย็นลมลื่นถ้าชมบรรยากาศบรรยากาศยามเช้าให้ดู